นี่นะครับเพื่อนๆต้นมะละกอนะครับล้มนะครับก็ฐานรากเขาน่าจะยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะยกขึ้นนะนี่พิงไว้กับต้นสักยังมีลูกอยู่เดี๋ยวพิงไว้กับต้นสักนะครับ